ดีครับสวัสดีน้องปันด้วยนะครับครับวันนี้มาสอนน้องปันน้องปันบอกว่ามีเพลงนะครับที่อยู่ในคีย์ G ของกีตาร์หรือเปียโนนะครับนะแล้วแซกโซโฟนเราเล่นคีย์ E major นะครับนะที่เป็นเพลงพ็อปแจ๊สเพลงสนุกๆเห็นพี่เอเป่าลูกสนุกๆเนาะมีอยู่ลูกนึงนะครับน้องปันเลยอยากรู้ว่าเล่นยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวอัดคลิปมาให้ฟังกันด้วยนะครับเผื่อมีแซกโซโฟนน้องๆคนอื่นนะครับหรือพี่ๆเพื่อนๆนักดนตรีเอาไปใช้ดูนะครับนะลองฟังกันดูนะครับโอเคนะโอเคนะลองดีอีกสักรอบนึงนะนี่โอ้โหไม่ยากเลยครับนะฮะลองดูนะครับเริ่มต้นที่โน้ตตัวแรกนะครับC sharp C natural key B นะครับนะฮะหรือพูดง่ายๆคือเป็นโครมาติกลงมานั่นเองนะครับโน้ตตัวต่อไปคือ C sharp และก็ E กลับมาที่ C sharpชุดที่สอง C sharp แล้วก็ F sharp ลูกที่สามก็คือ C sharp แล้วก็ G sharp A แล้วก็ bending นิดนึง A แล้วลงมาที่ G sharp นะครับผมตื้อๆทำยังไงก็มีG natural F sharp แล้วก็ E ตรงนี้เร็วนิดนึงนะไปฝึกกันนะครับสุดท้ายแล้วผมใช้วิธีใช้ C natural ก่อนสะบัดโน้ตให้ไวปล่อยโน้ตออกเป็น C sharp ตราตาตัดก็จะมีถ้ารวมแล้วก็จะมี C natural C sharp E และ F sharpลองฟังเต็มๆดูอีกครั้งนะครับลองไปฝึกดูนะครับแล้วก็เชื่อมวลีของเพลงนะครับนะเอาไว้ใช้ในโซโล่ในคีย์ G ของกีตาร์เปียโนหรือว่า E major ของแซกโซโฟนนะครับผมขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับSorry, ครับ